ไม่มีอะไรแย่เท่ากับความเย่อหยิ่งอวดดีผู้ที่คิดว่าตัวเองไม่ดีพอคือคนที่ดีพอผู้ที่คิดว่าตัวเองดีแล้วคือผู้ที่ดีไม่พอฟังเซี่ยวหยู่